ตัวเองนะครับจากของวัดไหนครับโอ้ไก่ไก่เราว่าแย่ๆเราว่าน้ำพ่อไม้จะบวชมาวันอินทร์มาวันเช้าวันนี้น้องตึงปีมาสร้างความสัมพันธ์กันเจ้าแม่ทำแต่ยังมางามสวยกันเป็นขอบคุณจังคอนเสื้อสีฟ้าด้วยเด้อ
โนนพี่น้องสีดอนมูนเก่าลังมาพอ อันนี้สีดอนมูลนะเจ้า จะติดต่อไปชมก้อยหลวง สูตรจังก็ได้เนาะ ทางนี้จะติดต่อไปชมก้อยหลวงจะเอาสีพวนลูกมันช้ำบ่อนดอกอ่อนมันดอกอ่อนมันดอกอ่อนมันดอกกินเอาลำปูขาวบ้านเฮายังมีการมีงานมายังมาม่วนมางานแล้วเฮามาแอวเทียงใหม่ มีหน้าบุญนะผมมีวาสนามาได้มาปะสักนาสายพี่สายน้อง โอ้ยยังเข้าขนาดนี้หลายแต่หลายมาก พี่น้องบ้านเฮาได้กินอาหวานตามจอมสายพี่สายน้องไม่อยากมาม่วนเหมือนกันวันนี้เราจัดงานยิ่งใหญ่พี่น้องวงใหญ่ได้มากินนาทานนาดอกเจ้าแม่นานะคอยหลวงคอยลำเป็นงานสุดยอด เรื่อง พี่น้องสัญญาได้อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องมองใหญ่เขาได้ไปหาหมอสัญญาบ้านเฮามันสุดยอดบันไดเอิญบ้านเฮา ก็เรียกว่าวัดเทวูหรือเปล่าเนี่ย วันนี้มันเป็นบุญนักบุญนาคณะสัญญาสายน้องสายพี่ ก็เรียกว่าเป็นวัดออกพรรษาเพื่อนพลอยผีปีศาจมาเล่นกันนวด ไม่ได้เอ้ย ใช่กัน ละครซอยสักทีละครซอยอ่ะ แล้ววันนี้มีงานมาเดียวใกล้ทำอันนี้เป็นอย่างกาเป็นยักษ์สาก็ว่าเป็นแม่พายาพันธุ์โบราณได้ไหมกันแล้วเดี๋ยวภาษาเพื่อนจะออกหอยแม่แม่แน่อันนี้เลยออกกาแม่พายายักษ์ใหญ่ ทีละโวย ผีเสื้อห้อยเรื่องมาคนคำกำเดียวจะโดนเข้าใส่อ๋ออันนี้เพิ่นออกแม่จากไทยติดแต่แก้วไห่ฟ้าเป็นกอ โอ้ยได้ทีบน้องเอามา ได้ข้ามาขึ้นคอข้ามาขึ้นกอยก็ยังโัวลอยรอในวัดใหญ่ อันนี้เรานาเป็นอเมริกาตาเย็นไปเย็นมายังมาเปิดเย็นน้อง อันนี้จะถามไหม สู้ๆ โอ้เอาเข้าไปดูช่วงก่อน อันนี้ดูโคงกับบนเฮือนเราเป็นพัดเรากระซับเป็นสาว ยังไม่เปิดยังไม่เปิด โอ้โหแก่คนมาอันนี้เป็นพันกัลยาณิสามี โอ้ยเสียว มีเจ้าไม่มีหัวดีเมียมีอันนี้หัวยักษ์เมียเพล แล้วก็ไปเอาแมงสองอันขึ้นมาเนี่ย ไปงานมีแน่ เขาไปสู้มันแม่เลย อันนี้แล้วก็เป็นสาวจีนชูชกตามตาสังเกตหน้าตาอย่างมาดีวิเศษเอาเลยจะเลยชูกันเถอะเดี๋ยวยังไม่จะตายนะกูได้จะตายนะ จบแล้วจับจับจับ เอาวงการเลยมาใจห้องรูดทุกบ้านลูก อาจารย์เอาตลอดมาครับเอาตลอดมายับครับอาจารย์ดู จุกกันนะเรา โอ้โหเจ๊น้อยเจ๊น้อยคณะกรรมการเจ๊น้อย คณะกรรมการ อย่าง ยังไง โอ้ยอีนี่จะหงเปล่านี่เฮ้ย โอ้โหน่าจอว่าเขาเปิดนะกับไอ้สัก โอ้ ดิ์ โอ้ยตายนั่นจะฆ่าไหนฆ่าผู้เล่นมาได้ โอเล่นกัน แงมเหรอนี่ไม่มีที่ไหนอ่ะนี่ลูกที่ไหนมาบ้างเดี๋ยวนี้สองคนสามสาวนี่ ปากหวานมาส้ม เออแบบเจส้มกับก้นส้มหมดอ่ะกินกับส้มนี่นะได้เลยแบบโอ้อันสาวจังซ้อนจังไม่สามคนนี่นะสู้สองคนได้ตึ้งมาได้โอ้ฮะโอ้ไม่ยกขึ้นสูงกันเวทีมันสูงกับเพื่อนหาเขาเรียกว่าปากทำตะเตาแบบนี้ใหญ่ๆน้องเป็นน้องน้องชื่ออย่างเจ้าฮะเตาอย่างสุนีสีสมอนอนมันค่ำลูกที่ไหนมากันเนี่ยเป็นไปยากน้อยยากเลยลูกมึงแม่ชื่ออย่างก็ถามมาได้ลูกอันนี้คนแก่เที่ยวแม่เนาะโอ้ย เ
สียงเพื่อนกระม่อนจำนวนเพื่อนกระบาลลูกเพื่อนกระงามแนมเพื่อนกระพ่ออันนึงผมเสือนะผมงอเขาผ่าแต่วันนี้ที่งานปล่อยหลวงบ้านว่องมาเหนือนี่ได้เปรียบคนหมดปล่อยหลวงมดจังหวัดยังไม่นี่นะที่ไหนตึ้มคือตะมกมาเหนือเนื้อนี่นะฮะ เปียกเป็นไงง่าย ก็ได้เปรียบกับพระเท่าได้ชมของแปลกอ่ะก็ได้ชมของสวยงาม มั อ่ะ นแปลกจะได้ก่อน ของสวยของงามโอ้เนี่ยแม่สุดแดงตรงสองคนนี่ อนุรักษ์ไว้แล้ว อนุรักษ์ไว้เนาะผมว่ารักษาไว้อันนี้เอาเข้าปิดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ที่เราเนี่ยยายไอ้สิทวัฒน์ตะกี้ตัวเขาเนี่ยอย่างการไปห้องแล้วนี่คิดเดือดละ เนี่ยยังปัญญาเตื้อมันบอกเปิ้งใจไอ้สีทวนมันบอกว่าเปิ้งใจไอ้ศักดิ์สิทธิ์มันบอกว่าจะซอยจีไปศักดิ์สิทธิ์นี่นะตอบเลยตอบนะไอ้ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเดี๋ยวขอไปซื้อเป็นหลาด้วยเนอะ ขิงก็ลงเลยเฮ้ยคนอะแต่ห้องเขาเอาขวานเลยเฮ้ยแล้วมันจะวันสุขวัญง่วงนะฮะขวานกูขี้เดี๋ยว32 ขวานมั้งอะ32 ขวาน32 ขวานน้องไอ้รู้เองตูเล่นเหมือนกันเลยตะกี้นะโอ้กระไดแต่เนี่ยเอาไปอย่างเงี้ย เอาไปประจานแก้วไอ้ นะ อะไรน้องจะไปเนี่ย เอาถ้าได้2 คนนี่นะจับบริยะเอาไปหลักล้อ ใจหมูใจหมา ของเจ๊ครับถ้าได้2 คนนี่นะโอ้ไอ้กิ๊กยอขึ้นที่บูชาเนี่ย ยกไหวเจ้า ที่ผู้ย่า ก็จะมาฮักกันจะ ไม่ ไม่ เล เลย ย นะโอ้มันแต่เนาะเข้าอย่าแดดเดี๋ยวนี้จะซื้อเนี่ยยังมาเลยเนี่ยเอาเต่ากันนะบอ ซ้ายคนขวา คนงามคนขวากับบาให้คนซ้ายกับสวยเอาไปโดยทั้งคู่นะบออัน ปี้ไปได้น้องสำคัญ แต่ละอีกเลย กำลังฮัปปี้ไปได้น้อง ไม่ละมันเหลือเข้าเพื่อนเข้าเพลงเลยเราเดี๋ยวนี้นะพันพนัสถาที่ไหนมาเอามาเลยน้องฟอนต์5 คนดานครับฟอนต์5 คนดานแล้วเหลือกระจายไปสักน้อยมาฮะน่ะฟอนต์ก่อน เปิ อื่ ด น สักหน่อยเจ้า เอาคนนี้เลยคนนี้ช่ามงมุยช่าตบมุยก่านมตบนมจ้านมนมตบกับนม ขอพระเจ้าขบวนโรงบ้านประสักต้องเอาในเจ้าบ้านก็ลองเลย นมชานมแจ๊นมยานมปือนมดูนมตับนมนมยังมีกันนุ่มน่ะโอ้ยจ้า ไอ้ยาวฟอยนี่เป็นฟอยกับพี่กันนม ไอ้เฮ้ยโซต้นฮับของบ้าน เอ ของ อ บ้านเนาะ นั่นนะไอ้ฮอซอดีกว่าน้องฮอซอต้องห้ามคนน้อง อันนี้ไอ้เฮ้ยเนี่ยบ้านป้าลองนะเนี่ยบ้านพี่สายป้าลองเฮานะพ่อครูจำลองจงรักอ่ะเป็นราชการ ประทับน้อยครับพันต้อนรับคณะสภาต้อนรับสาขาป่าสักน้อยมาแถวเข้ามาเป็นแถวยองมาม้วน ว่าละเอาเสียงไปเสี่ยงตะกี้ ทำลงว่าก็แขกว่าตาเวลายามค่ำสนุกหมดล้ำมามีการปล่อยลวงกัสถาบ้านป่าสักน้อยมาเป็นแถวเป็นคอยกับอันใดก็ส่งควรจวนอันจวนกัสถาถึงมนเอามาบนแม่โซ อันนี้บ้านพ่อครูจำลองจงรักนะจ๊ะ มาพัฒนากำเป็นบ้านเมืองศิลปินเฮาหนึ่งได้ยินนะเปิ้นจ่าเปิ้นปูมีติ่งมีตาหน้าพัฒนาปิ่นหมู่เมืองศิลป์วันทางเมืองฟ้องเมืองแพงแล้วล่ะจะขอยินดีตอนทักษะทางนั้นหัวว่าขยันยาอยู่ในหัวคุณเนื้อ ขนาดกันนานมาที่หลวงทั้งหลายพี่น้องยิ่งใจมากกันนะนักลา ยินดีต้อนรับพี่น้องมาสักน้อยนะครับ
แต่นาวันนี้ละมันเป็นวาสนาพี่น้องศรัทธาและแม่อ่อนก็มาห่วม ได้มาเอวในงานฉลองพี่น้องปากกองมาลายเจ็บ บ้านปากออกง่ายเนอะ ปวดอกปวดใจได้มาสอนตอนห้องต้นใจเอ็นล้ำกันในงานไฟหลวงเอ็นเดตอนรับพี่น้องศรัทธาเมื่อเวลามอบส่งเปิดก้อนปวดอกปวดใจมาเสริมไฟหลวงม่วงมาเหนือปวดใจขนาด อ๋ออนุโมทนาแต่ละเดือนนะสวัสดีค่ะอ๋อสอ มัน ง ก็เป็นรางวัลแม่อยาเอาไผ่ขอบโคนน้ำใจเด็ดขาดก็ลายแม่ได้เอามาฝากขอบโคนรางวัลแม่เอามาแบ่ง ผมมีสำลีไหมล่ะค่ะ นารีจะพอขอบคุณโคนแม่สำลีน้ำใหญ่มีแม่เอามาเยอะ จะขอขอบคุณสำหรับใบเสื้อมอบก่อนลูกสาวเจ้าพระเยาน้ำกว้าง ขอบคุณคุณแม่สำลีโดย สำหรับใจคนแม่อย่ามานั่งกริบลำอันนี้คุณแม่สำรวยคนสวย อ๋อแม่สำรวย วันนี้จัดการอย่าเอิ้นมันนะว่าจีบโปรยหน้าตัวโวยโวยเจ้าแม่เงินขอรักขอรวยเป็นเศรษฐีเงิน อันนี้คุณแม่สำรวยใช่ไหมเขาก็แม่สำลีแม่ ทำไม สำลี ไม่ได้หัวนะบอกใครดี แม่สำรวยเนาะ คนแม่สำรวยตะกี้สักลีสุ่มมาก่อนเยาเพราะว่าจ้างโซ่หูบาดีแม่เราเป็นลูกเป็นเราแม่ก็เอามาเอามานอนจะขอขอบคุณทั้งรางวัลใหญ่มาบุกมาบุกมาเที่ยวก่อน ก็จะขอขอบคุณคนแม่สำรวยขอเพื่อพวกพวง32 โอ้32 ล้านนี่กี่ใบนี่ วันผู้จะได้รางวัลหลายใบ32 ล้านหลายใบมันบางคาวันผู้ไผ่มาฝันถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้โห ใจปั้นใจจืดพี่น้องมาแง่กำเจ้าแม่กำขอถูกรางวัลโดนหวยที่หนึ่ง โอ้โหโอ้โห ขอร่ำรวยขอร่ำรวยพ่อแม่สำรวยแบ่งใจบ้านใจชื่นขอถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อได้ปากกอดมาเกียรติใหญ่ดังใหญ่แทนก็เป็นคนพงมาไรของขวัญที่เอามาฝากยังซอทุกท่าน มันว่าสำลีพวกรับสำรอยแต่ว่าแม่ของหวยลอยเงินลอยล้านเอ้ยน่ะ โอ้ยโอ้ยอย่างนี้ฉลาดอีน้อยนี่มันเป็นลูกใครเนี่ยเป็นลูกใครเนี่ยวะ อ๋อกดแดงกับแดงก็เลยครับแดงก็เห็นเรียกตัวหอมกายกรรมเสียวครับ ก็ยังบอกพอดเงี้ยเมื่ออายก็พอดเรื่องออก วันนี้มีงานปล่อยหลวงพี่น้องเติมมวลม่วนกันล้อกับจัดที่ต้นปลากันมารับมาตอนและได้มาพร้อมต้นเอาเงินมาฝันกันแม่สามร้อยจะถูกหวยวันโกเลยมาปั่นลูกแล้วมาแจกรางวัลวันแม่วันคนหนึ่งจะรับฝันหันเลขอันอย่างที่มันออก ถ้าออกเราต้องถูกนะแม่จะรวยจะคิดเอา
ที่งานไอ้สี่ควนเกาะลาดาราแห่มานักเลือกแน่ วันนี้หลังมาบวชมางานมาบวชบวชได้จะตายสิตาย เลือกกันเท่าไหร่ เอามา โอ้ทำได้นักว่า น้องบ้านเอาไปกินละวันตั้งเต้าใส่พี่ใส่น้องมีห้าเราผู้หญิงใจ เราว่า สองร้อยเอาน้ำมันมาฝากจะยกมือกราบก็ตัดแล้วแล้วครับเอาแม่นั้นวันละวันรางวัลใส่น้องใส่พี่แล้วเราก็ม่วนเหมือนกันที่ได้รางวัลกันด้วยกันสิมาม่วนกันกับสายน้องใส่พี่ที่คนเห็นคนตาเขาวันละอาทิตย์ต่อละแน่ต่อละแน่ขอบคุณนะสำหรับรางวัลลูกติ๊กเป็นเงินไทยลูกติ๊กเป็นเงิน อย่างโซขนาดนี้ราคาต่ำไปนะมาสั่งทำเป็นบักอินนี่ตึ๊ด มันจะเป็นเพลงไหนได้หรอคนลิงเนาะมาได้เจ้า มีหนึ่งคนเขามีหนึ่งคนหนุ่ม ไป ลูกเอาสีน้ำสีลายมาสอบวันนี้ตั้งมาได้กินเองมาสั่งทำเป็นบอกสบายสบายนายเจ้าเมฆมุกทวีวันครุมาแล้วหนอ ทำไมล่ะวะ ทวีวันครุ ทำไมมีคำว่าเท่าเนาะให้เนาะมีแต่สาวเท่า โลกม้วนใจมาสอนสั่งทำเป็นมาได้กินเองเพื่อไม่เสียยี่ห้อว่าน้องหมดใจเติมแม่เติมต่อไม่ใจพ่อย่อหมดใจตอนทำนายนำมาเอี่ยวกันไปงานไฟหลวงมันส่งประกวนที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาได้กินแหนมน้องหัวแดงกับกาแฟกวนมาจะห่อขอบคุณน้ำใจลูกหานมาสอวันค่ำวันนี้ก็ไปไทยนอกจากเจ้าอีแม่ฟัง15ป้าเดียวมาฟังแก้มซ้อมที่บ้านพ่อยายตาเจ้าแม่นายจะได้เอาใจคนวางตามลุงถ้ารู้ได้จะร้องกับคุณป้าลูกขอมาไอ้เนาะเอาว่าเนาะป้าเดียวไอ้ตั้งโตเขาก็โคตรบ้านใจต้องยิงตึงใจอันนี้วัยรุ่นจะได้ก็เอาใจกันลุงเท่าหนุ่มบนนี้ก็ดีแม่ไม่มีคนแม่งกันอัน
โลกจิตแม่พาบังไปวันเจ้าแม่วันมือเอามันหันหายังปันเล่าว่าทอดเวลาสุดทอดดังนักไปชอบ้านปู่เก๋มึงเขาก็ยังเขหาเดาไอ้ปักกำได้มาหาเท่าไปว่าบอมาเล่ามาหาคนเสื้อคนชื่อแผ่เพื่อนหอดฟันนั่งไปชอบ้านป่าป่วยมึงเขายังปีโหยคือหาเขาปีโหยว่าใจตั้งหลายนะข้ามาขัวได้เจอเพราะว่าไงกว่าเจอและฉันก็เจอมาแล้วยังหงไปยังไม่ไงละไอ้แอมที่ไหนพร้อมได้เป็นไงล่ะจะต้องนั่งแล้วเจอมาแล้วแล้วไม่เคยมากเลยเราอะเคยเจอแล้วก็เคยเคยลองเลยจะคงเอาใจเขาไม่หล่อจริงอยากไปย้อนเราไม่เห็นเขาเราว่าไอ้เจ้าจะจมน้ำบัดรอจำคืนถึงทางเอ็มรักกันว่าบักเอ็งและสุดบักถึงและสวรรค์ไอ้อยากกินอากรรมคนน้อยจะลวงเนื้อ หล่อจริงได้หัวฟันริมจะบูนเขาหักเนาะ ว้ายนายบุญเขาอย่างนี้อ้วนดานมาแล้วอ้วนดานมาแล้ว ตัวแม่อย่าตึกก็อย่ายกมือไม่บันเหนือบันใต้ก็ได้มาด้วยกันนากำต่อก็ได้จากไอ้โอ้รู้มาจ่วยในเงียนเสือกำต่อมันมาดีบอกแอมถ้าหนูอยากตกปานเธออยากซอยังดี ไม่เป็นหรอกข้างไหนเขาอ่ะต้อง น้องเล่นกันมาน้อยนอนรับ โอ้เข้าลงก่อนนะบ้านเขาเนอะครับสำหรับตัวเรือวัดนะครับที่กำลังขนหลายจับทอดเลยเนอะเลี้ยวเข้าซอยจะเข้าสู่บริเวณปั๊บต่อติดในกล้องครับผมเรือวัดตาแห้เข้าใต้ก็จะแข่งครับเป็นขบวนมาตำรวจตลาดนี่จับทอดมาตัวนี้นะครับคณะทหารวัดคงไม่ได้บอกยินดีต้อนรับนะครับขอการขึ้นบนนะครับพระคุณเจ้าและกับพี่น้องทักทายนะครับเพื่อไทยยาทานนะครับเอาร่วมซอยหลวงรับส่งให้เหนือสำหรับจุดรับไปให้สถาบันวัดวัดมาห้าเพื่อนก็ทำมาเป็นเจ้าพ่อเฮก้องเฮกงโดยรับผู้สมุทรสาครโน้ต สวัสดีพ่อหลวงเล่าในเจ้าพ่อหลวงปี ครับขี่เข้าไปได้กับวัดนันทารามบ้านใหม่ครับสันปูเป็นลิ้นครับเป็นลิ้นครับลูกน้องช่วยครับผมครับครับโอ้นี่กระดูกนี่ลูกบ้านเองเนาะ ไม่หลอกเรื่องออกมานำสถามาเปลี่ยนโมยินดีต้อนรับหัววัดหัววานสถาป่าห้าที่บ้านพ่อน้อง สถาวัดป่าห้าคนออนใต้นะมาทั้งตัดก้อนทั้งแห่นะครับขบวนนักกีฬานะครับ มาพบกันเป็นข้าเพื่อน
อเจอนะครับช่วยอาหัวแป้งไม่สงสัยประทุษตังตุ้งเนาะอาหัวลุงดีพัดกำลังตั้งขบวนครับ5 กิโล ยินดีต้อนรับรัฐบาลหลากหลายพัฒนาวันรวมมันน้องยอมพร้อมมาตั้งแต่สิ่งที่จะมองผู้สอน เราไปทำต้อนรับกันสู้ครับ คนใดไอ้เอก วันลงมาเราเนี่ยตัวบ้านในบ้านเราเนาะโอ้โหรถตลาดถนนครับเดินเนาะต้องแรงเยอะหลาย เสียงรถอย่างเออของพอครับจ้านะครับเนาะช่วงที่การมีงานครับค่อยๆไปแล้วก็เนาะที่จะเข้าเรียนวัดสักการใส่เร็วสุดแล้วคนนี้จำพวกมาสวยครับเพราะว่าสัตว์กับเป็นสัตว์กับตองเป็นยอดยอดตองเป็นพี่น้องกันน้องน้อยละมองมานะครับเนาะมดเดียวน้อยลองมากินมาตั้งน้องกินตัวกันมาน้องต้องมีเปลี่ยนเส้นเป็นสายมดไม่สั่งใจโดยสะเก็ดหลอกความสำเร็จของพี่น้องหญิงใจในเด็กใจจุกย้อนถวายในวัดเฮาหนอ เอาเจิญไปนั่งรอตรงไหนครับใช่ครับผมก้อนที่ไหนครับ
บวนอยู่นะครับขบวนต่อไปเรากำลังจะเข้ามาเราจะยาวปวดบ้านมาเด้อน้องเต้นครับเตรียมอยู่ต้นรับครับเด้อ ครับผมแต่การในบ้านมหาเด้อวัดร้อยผาตั้งครับอำเภอแม่อ่อนครับท่านผู้พูมาครับคุณจะร้องดูวัดร้อยผาตั้งครับอำเภอแม่อ่อนครับตามเป้าหมายครับกดเอาขบวนตัวครับเนาะกดบ้านน้ำลายเอาครับว่าไม้ครับกดเดี๋ยวกดเต้นนะครับว่าผาตั้งกับต้นให้ดูครับกดกองด้วยเลย ในบ้านเราเต็มที่นะครับโอ้คนนั้นขบวนมาจัดยาวเนอะถึงบอกไม่ถูกเสียงบอกบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมาพ่อยาวนะครับเปิดเราจับพวกตัวได้ด้วยแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับขบวนแห่ขบวนตายนะครับของวัดครับวัดตายวัดจอมทำนะครับนู่นโดนจากขบวนวัดนะครับวัดโดยผ่านตั้งเอาวัดจอมทำครับโอ้เพื่อนมาขบวนกันลงกันหลายแล้วดูว่าในบ้านนะครับนู่นนี่พระคุณเจ้านะครับที่ตามเรื่องนะครับวัดของใต้เราจะให้ลูกตายเป็นงานเนาะครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับพระเจ้าสนาวัดตัวตั้งโดยเนี่ยนะครับนี่เป็นจังก้อนมาตัวเองนะครับเชฟจากนับสินนับก้อนแล้วก็เจอเนี่ยนะครับเจอที่ลงทานเนี่ยนะครับของในบ้านลงมาเหนือได้เตรียมต้อนรับไว้นะครับมือต้องซ้ายมือของดีนะครับแม่เราลงมาก่อน ผู้ช่วยครับก็หลวงเขาก็ใหญ่ไปขนาด เราได้ผ่านตั้งมาแล้วช่วยแม่ขอก็หลวง ลงเข้ารบเรียบต่อโซ่หลับรถนอกองน้องไม่ร้องเสียงซอยใจจึงโตมีร้ายข้อโซ่ให้เลิกร้องนักรบนา อันนี้ก็น่าจะพาวัดทางใดที่เข้ามาเนี่ย อยู่แนวหน้าต้องเวลาได้รับรายาที่เจ้าไรช่างจำได้ไหมจำตอบจำแล้วว่าไม่ได้ถ้าไม่ไหวหายใจนั้นเราไปสามัคสภานักบ่าวมาจอมทำเด้อครับผม อาจารย์วัดขอหานักวัดบ้านนาไม่ยักษ์เราบ้าได้จัง เ
มเมตตาหอยนาอยู่กับเจ้าตาและขอเนี่ยนำมาคำลาทนายเจ้าสมณะทนายและเจ้ามือละทนายวัดพระเดินตามมาตามโยกันขอจุดใจมันลงจุดใจที่เกี่ยวกับอาการนั้นที่ยังมีแค่ดีนายุวัชโขธนวัชโขสิริวัชโขยศวัชโขปรวัชโขวัชวัชโขสุขวัชโขพระสัมมาสัมพุทธโลกาภิราชและทรงทาวัดจบธรรมอันนี้ขอให้มีนักการยะถาวาริวาริยะปุราปฏิโกเรปิลาคาราเปวัตเตวัตติโตภวะโตไตโยตะปะริติภาวิปังตุอาภิปะเรวัตยายโนจัตเตโมหะภูปัสสะภะคะโตนะโตนะภิปะติโตนะภิปะอาจารย์โยติโกเตปะติวิจิยปิเตเนธรรมัยติยังสัมมนาสัจจาและปุระสัจจาวัจจธรรมเบกาโนธรรมายังจะภูปะเจกายตากันตายวันอยู่ที่มาลอยเป็นการเรียกในร้านตะบุญคอยหลวงกุฏิศาลาและกำแพงของวัดภูมิไม่เหลือวัดสันนันเทติปีเจโตกรรมกรรมวาตงายเจ้าจะมานักสัจจาและปุระสัจจานับดีโดยประการสัจใจสัจอันโยนิสัพพิกาภูตุมีความดูลงโตวิถีดูเรื่องภูราตานั้นอยู่จำปีอายุวัฏโกธรรมวัฏโกจิติวัฏโกวานาวัฏโกวานาวัฏโกตุกาวัฏโกโหตุกะปัตตาตุกะปยาเวลาตุกามจัตุจุปัตตวานันเดตาสังกายาตินาสัตตุเนเตกะกายายะสิจิทังนักลาวายโยหิวากายังตุสัมปะลังเตเตอายุสัพพโตจักโภกังคุติจันเนตวาสตังวัฏฏาจักอายุจักสีวาจิจิตวันตุเตภวัตสติโยวิวัจจตุสัพพะโตโกวิการจตุมาเถวัยวัฏจารโยตุสีติกายุโกภวัตอภิปาทาตังสิริสังกิจาพุทธาปัญญาอิโตจัสสาโลกไตมาวัฏสันติอายุวันโตทุกขังปะลังตามผู้เรียนมึงนี่เด็กอ่ะ
ะปิโยตินาเปตานังกัมมติทิฏฐามาติกาตุนังทิปเมวะสัมมิกานังกัปเปปุเรตุกังกัปปะจันโตปังกังกังโสยะธามังโยติปะโสยะธานินาจันไตวันติปะเตวันเดเดติยาปิเตเตนะมานิยังกัมมังนัสตาเดตุระยะนาวัตตุเขาตองอาจจะโพนอนเก่งขบวนสัตว์สายวันเกี่ยวไปถึงก้าวน้อมมายังจะรู้ปัจจัยใจอย่าตามมาตัวเดินตามเรื่องในงานดำบุญคอยหลวงปู่ทิศตาและกำแพงของวัดมุ่งมาเหลือวัดนั้นนั่นแต่ดีเกี่ยวโตกรรมกรรมบาดนายจำสมังนั้นตาเป็นผู้รักตาหัดด้วยประการจำได้สังหารตัวเองจะมีการดูจุกมุนปันอุดมสมดีจริงอยู่เรื่องอยู่บางการนั้นอยู่ยังมีใจยาที่ทางลาฟังโซจิปากยังทุกขพลังในนาจุจัวันโสยโมกาพุทธิใจยันตวันตะวันสางจะอายุจะสีวันที่พวันตุเตววันสัมปิติโยวิวันจะทรงสัมภโรโมยินาจาระเสมพวันวันตะลายโยทุกิติกาโอภวันอาทิวานาคันนามาพุทธาปัญญาสิโกวัตตาโรสัมมาวัฏฐานิอายุวันโตทุกขังปะตอนนี้ขบวนหัววัดโอ้ยาวขนาดทางขบวนเนี่ยอยู่หน้าอำเภออยู่เนาะเชิญครับเชิญพี่น้องคณะสังฆาวัดดอนมูลมูลสามใหม่เชิญเข้ามาในไปก่อนครับขอแจ้งไว้ก่อนเนอะว่ามาถึงแล้วกันเดียวน้ำสินน้ำปอนแล้วนะครับก็สำหรับในด้านแห่งไทยบุรีนะวันนี้เอาไปส่วนจำเป็นหลวงเอาไปตั้งนอกวัดในวัดเด้อเพราะว่า
พื่อไปงานทำบุญกุศลกันลาและว่ามันเป็นของวัดมุ่งมั่นแล้วว่าสัญญาเกิดดีในโตกับมันสมาธินาหัวใจกับมันน่าจะตามเมื่อมูรัชตาอภิโกประการใดแต่นั้นวันนี้สมิตาภูทุกสิ่งวันนี้ต้องจบที่นี้ด้วยเยื่อคือว่าการทำผิดจะมีอนุวัตโตจะนวัตวัตโตวันวัตโตวันวัตโตทุกขวัตโตสุขปัจจาทุกขปัญญาปุราทุกขธรรมสุขปัจจวาเตตังมันดลายาติวิกัตตุนัเตสกัจจายสิทธิวัฒนลาภันโสทิปัจจยาทุกขปัญญาสุริยทุกขวัตโตเจ้าโมกัมมุติสัจจสวาจัตวัฏฐาจาตุสัจจิวัสิทธิภวัตุเอภปัสสัติปิโยนิวัจจะตุสัพพะโตโกวินาศตุมาเจวะวัสสังฆนาโยตุหิตินายุโกภวะอภิวาทานังสุติสันนิจาพุทธาปัญญาทิโตยัตตาโตสัมมาวะปันติอายุวันโยสุขังปะลาครับหลังจากที่รับศีลรับพรแล้วนะครับขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาวัดดอนมูลเอาไปติดเข้านะครับเข้าเรียนกันก่อนนะครับที่ข้างวิหารข้างวิหารด้านหน้าที่นี้ใหญ่ข้างวิหารด้านที่ใต้หน้าที่ใหญ่ท่านประสมัติเจ้าโชนนะครับที่กาที่แสดงบนเวทีจะเลี้ยวไปแจ้งคณะกรรมการที่ข้างวิหารด้านขวาที่เหนือนะครับไปกินข้าวกันก่อนพี่น้องสถานครับพี่น้องสถานว่าเราดูครับโรงงานอยู่ที่สร้างวิหารด้านทิศใต้นะครับหน้าสุธิหลังใหญ่สุธิใหญ่สุธิใหญ่มีเดียวนะสำหรับนักจังหวัดนะครับ
แก่ทางบ้านจะเข้าแก่ทางมีด้วยพระบาทจะได้เลื่อนได้ละห้าสิบ เอาพี่คนตอนนี้นะบอกพี่เอาพี่ไปนี่เนาะครับผมนี่เขาตั้งใจมีที่นี่ก็มันสูงใจยังติดกับนางดาวบังกอดีพระพยาแล้ววันหนึ่งมาก็เลยเอาแค่แล้ววันโตจงเกิดมาบุญใจยังกวาดกวาสาจะอายุจะชีวจิติมาวันได้หรอโอ้มานะครับออกเลยออกเลยครับโอ้ถ้าสังฆมาเกศว่าโตจะไปยังไงล่ะตาลุโหภวะวิวาตาโยติสังจักรกาใจโนจัตตาโนนามาวันนี้อายุวันโนสุขังบ้าดาตอนที่เข้ามาที่บอกกันให้สันทาวัดประตูหัวปู่ล่าได้นำขบวนมาห่วงที่ห่วงตาลกับคณะสันทาวัดม่วงแม่เหลืองกำลังทยอยกันมาเก็บธงเก็บอย่างแรกเชิญเข้ามาทางในศาลาก็ได้เลยตลอดถึงเต้นในศาลานี่ก็มีเก้าอี้ว่างอยู่เจอกันในศาลาวัดป่าตึงหัวปู่ล่าเข้ามาในศาลานึ่งครับก่อนขอเชิญชวนนะครับพี่น้องคณะทนายวัดหลังเข้าแข่งกันนับสินนับบอลแล้วก่อนไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับข้างวิหารด้านทิศใต้อันประเทศเลยเนาะแล้วก็พอรับจ้างคอร์สเดี๋ยวบอกไปแจ้งที่ข้างเวทีข้างวิหารตอนนี้ท่านดาวเบาขาเข้ามาแล้วห้องนอกครับตอนนี้ขบวนของหัววัดยาถาวะนิวาหาบุราปาริปุเรขบวนนอนกลางก็กำลังมาถึงนะครับเตตาดังกัปปติอิจิตังปฏิดาตุมังคิปะเปวัชมิสัตุสเปปุเรตุสังกปะจโตปนาระโสยตามณีโชติกาโสยตาดีลาจะในวันที่ความเป็นวันดีที่ดียังมีเศรษฐีน้ำใบมียังสมณะสตาและปุระสตางวัดปฏิหลวงปู่ลาและมังคงได้นอนทำมายังจะดูปัจจัยไกยทานทั้งหลายปวดบุญนี้มาด้วยเป็นการในการทำบุญปล่อยหลวงปู่ดิศาลากันแต่งของวัดมุ่งม่านเหลือว่าสันนันแต่ดีเจโตกรรมกรรมบาดนายเจ้าสมณะสตางและบุรสตางมีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิตานุจุคือปันอุดมสมฤทธิ์อยู่เยื่อดูประการนั้นจุยังมีอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกบัลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโอนุสัพพะทุกขปยาเวลาโสกาสันโดจุปัตตวาอันเดกาอันตรายามดิเวนะจัตตุจเตสัจจยาสิทิตังดักลาภังโสติปังกยังทุกขบัลลังสิริอายุจวัตโตจะโกกาวุติจะยะสวาสตังวัสสาจันโยจะสีวันสิทธิภวันตุเตภวันสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวันวันดารายโยสุขีติกายุโกภวันอภิวันดานาสิริสันนิจักพุทธาปัจจายิโตจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโตสุขังปะลายังสาวะวะหาปุระปาริปุเรสาคลังเอวะเอวะนิโตทินังเวกานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุหังจิปะเมวะสัมมิจตุสัพเพปุเรตุสังคปาจันโนปันนาลโสยถามณิโชติโสยถาเอวะโตติเรหัจจะไนวันนี้นับเป็นวันนี้ที่เกียรติเศรษฐีทั้งหลายที่ยังเจ้าสมณะทาและทุกขณะทั้งภายในและภายนอกภายในหมายที่น้องสาวทุกคนได้ประวัติเราสัมมาเป็นเก้าพร้อมโดยอัคเทวาสิโกเจ้าวันนี้ก็ลาวัดแห่งสถานวัดเราสัมมาอยู่คู่ทางธรรมะเราสีวันข้ามาได้เลิกทำมาอย่าง
ทำอะไรมาแห้งมาได้คนมันโจมกันแล้ว วัดจันทธรรมรังสีว่าวัดบางแท้แต่นั่งในศาลาเข้ามาจากในนี่ก็ได้นึกเข้ามาในศาลาก็ได้ขอที่สองวัดแต่ก็มาแท้ตื้นมันคอยเตื้นอย่าวัดทุกต้องบันมอนักวัดจีอิสิตาวัดจีตาสุบังคิปันเทวัจมิสัตตุสัพเพโมเรตุสังกปะยะโตปะนะโสยถาวัดีโชติกาโสยถาทิราจันเตวันติกเตปันติติติอภิเสนาปานิยัมสมันตัสสะนะโมรัสสะวัดจันทธรรมรังสีหวังวันแรกเป็นเก้าโลกเป็นนักนายท่านนักสัตตาทุกทุกคนก็จะเป็นนักสัตตาสัตตาวัดเมตตาของเด็กเก้าร้อยทำมาอย่างจะทุกปัจจัยใจยาการดังหลายคนมาปล่อยเป็นการเนื่องในการดำมุนปล่อยหลวงกุฏิศาลากำแพงของวัดม่วงแม่เหนือวัดสำนักแท้ที่ดีโสกรรมกรรมบาดาเจ้าสมณะจันทาและโมระจันทาทั้งนี้ด้วยประการสันใดแต่อันควรดีสติตามดูยุคมีความอุดมสมดีดีทุกเรื่องทุกประการได้ถูกอย่างนี้ใจยาสิทธิพระราชาความโสดิพระกัญญาทุกข์พระราชาอายุปัจจุบันโดยโภคาวุฒิใจยาสวัสดิ์สวัสดิ์จะอายุใจสิวัสดิ์สิพระวันทุกเทววัสดิ์สิปัจโยปัจจันตุสัมปันโตโกมินาสตุมาเถรภาวะวันตรายโยทุกสุติกายุโกภาวะอภิวาทานัสิสันติจาพุทธาปัญญาทิโตยัตตาโลตัมมวัฏันติอายุวันโตสุขังปะลาภาวะอภิวาทานัสิสันติจาพุทธาปัญญาทิโตยัตตาโลตัมมวัฏันติอายุวันโตสุขังปะลาขอเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านต่างๆที่อันหลักการนะครับมีนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเชิญไปเข้าน้ำก่อนที่ข้างวิหารด้านใต้ที่ตัดใหญ่แล้วสำหรับคณะที่ยังฟ้อนหรือนักแสดงที่มีความประสงค์จะขึ้นแสดงบนเวทีก่อนที่เราจะคณะกรรมการในข้างเวทีข้างวิหารด้านที่ได้นะครับไปที่ข้างเวทีวัดที่ข้างที่หาด้านที่เหลือแจ้งอะไรต่างๆด้วยพระนามวันใดวันวันเดียวที่การทุกยุคที่มันจะต้องทำลายนาเจ้าพระนามและทุกการต้องมีอยู่โลกเราพุทธาปัญญาทิโวจัตตาโลตัมมวัฏันติอายุวันโตสุขังปะลาวันนวัฏโกสุขวัฏโก
โอตุสัพพตาตุปโลกากยาเวลาโลกาสัพพิตุปัตวะอนิคาตรายาปินาจามิจเตจสาสัพพิติโยมิวัจจันตัปโลโควินาศตุมาเดวะวะโตกาลายโยติปิกาลุโขภวะอภิวาทาตติจนิจังตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะหันติรายุวะโตทุกขังปะเอาโยทานหมดเลยก็ต้องเอาความบอกว่าอันนี้ครับสำหรับพี่น้องสังฆทานบอกว่าปัญหาที่นักสีนักบอลแล้วนะครับเราเรียกว่าอยู่เข้ารอบนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็ว่าพวกเรากระโดดดูอำเภอเสด็จปียาครับเรื่องเยอะแล้ววันนี้ว่าหาดูเราที่โคเรตีจำเราไว้นะครับเทวะอิโตตินังเตตันังกัปปะจิอิจิตังปันติตังตุมังคือปะเมวะสัมปิสัตุสัพเพปุเรตุสังกัปปะจันโตปัญญโนโสยตามัตติโนจิตโสยตามิกาจันโตมิกาเตปัจจิทิฏฐิอามิเสตินามาติยังสัมมัสสตาเลมุรสตาวัฏฏะตุสาวจังหวัดยมพูอำเภอสัตหีบวัดเจ้าและที่วัดโขงรอบตกเข้าใกล้ของเจ้าห้องทำปัญญาจะรู้กันแต่ใจการมันเป็นการลื่นในการทำบุญคอยหลวงวัดโมกแม่เหนือวัดสันนันแม่ทีมีเจโตกับมันกันบาดใจเจ้าสมานนักสันตาและโลเรือนสันตาอามีด้วยพระการสันใจกับอันวันนี้สติการดูดุคือปันอุดมสมพิธีสุเยื่อสุปันฐานันตุจามีสัพพิติโยวิวัจจตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตวังวัฏวันตรายโยทุติติกายุโภวะวันติวาตานังสิติสานิจังพุทธาเบจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏฏันติอายุวันโตสุขังปะตา
การเก็บไก่นะครับสำหรับจำฟ้อนคณะต่างๆมีความประสงค์อยากจะแสดงบนเวทีนะครับของเป็นแจ้งคณะกรรมการข้ามเวทีได้นะครับคณะกรรมการวัดตอนทรายครับก่อนยะหาวันทิวาหาบุราปาริปุเรติปาตะลาเปวันเตวะอิโตวินาเปตานังกัปปะติอิทิตังวะอิตาตุมังยุปะติวัตติจตุสัพเพโกเวทุกังกัปปะตะโมปะระตะโสยะตาสัพพิโกติแต่โหยะตระวินาจันเตวะนิปัจจุบันนิติยะมิเตนะมานิจังสมังนัสสะตาวัตถุระยะตราวัดวันสายตะมุนอ่อนเหลือเวเนอ่อนตะวันเชียงใหม่ที่บ้านก็นำบังยังจะดูปัจจัยการจัดการบางหลายควรอยู่ที่บ้านไหวเป็นบ้านหนึ่งในงานลำมูลนาบริหลวงผู้พิจารณาทั้งแก่ของวัดหลวงมากเหลือวัดนั้นเป็นสมบัติของเจ้าสมบัติในการเป็นผู้นำเราบ้านอาชีพคนการพัฒนาสังคมการดูความด้วยเรื่องยุคต่างๆที่ยังมีการเรียนรู้ทั้งหลายลาภวิวัฒน์การทุกข์การบำบัดจะมีอายุกับวันโดนทั้งองค์การผู้ดียะยะสังวาสสังวัฏสายันตุจัตติวัฏทิสังวันตุเตปวัฏสัพพิติโยวัฏจันตุสัมมัโตโกนันจันตุมาเถภวัฏวันตรายโยทุกิกายโยขอภวัฏอภิปาทานันตุสัพพิตาบูชาปัญญาทิโตยัตตาโลกัมมาวัฏฏันติอาจุปัตโตสุขังปะลาวันวะปุระปะริปุเรนติสาคลังเทวะเทวะอิโยติตัมเวตานังปัปปะปะติอิชิตัมปะติตัมจุมามิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสัมปะปะจัตโตปะนะนะโสยะถามันติโกติตะโสยะถาเทวะสุติระหังเจเนวะเนสัพพะปะทิวานะตุสัพพะปะนาอิยะมะปะคะตาวัฏฐังโกเมวัฏฏังตะโพตะเสมุเลมะสัพพะตาโลกะนันตะโสยะถาไมยโสติโสยะถาปะราจาริวะนิกะเวทะโหิเวทะติเสไปสัตตะปะปะหอยเราสุขะก็ได้ปัจจัยรูปปัจจัยใจปัจจัยปัจจัยใจตาใจตาบุญตัวหลวงของวัดนี้บอกเปิดข้อทางเอ็มหน่อยกันเนี่ยบอกเปิดข้อทางเอ็มนะทางเป็นทางไหนเราละทางที่ไปกันทางใจทางปฏิบัติตามวัตถุภูมิปัญญาของผู้ที่โดยเราว่าภาษาจุกการจุกโดยว่าจะรู้สัพพะโลกโพธิญาณโลมาเทวะวัฏฏะตาลาโลกุโยตามโมภาวะอภิวาทานันติสันติจามุตตาปัจจติโนจัตตาโนสัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะของกำลังกระจายวัดเอาเด้อกระจายสนาวัดหมู่บ้านเหนือที่ช่วยยกคนที่ไปที่ข้างที่หาหน้าเหนือที่หน้าเวทีจังฟ้อนตอนนี้ในศาลาตะวันออกนะครับขอให้กระจายบ้านเอาเด้อเอาไปช่วยกันหน่อยเป็นเจ้ากันศาลาวัดบวกเพชรบวกรับบุญคนหลวงวัดหมู่บ้านเหนือรับก่อนยะถาวาติวานะปุราปะริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังกัปปะติอิทิตัมปะติตังตุมังเอวังเมวะสัมปิตาตุสัพเพปุเรนตุสัพพะปะจันโตปะนะนะโสยะถาปะติโยติตะโยยะถาติตาจันตะติสัพเพปะติเจติยามิเสเตนะมานิยังสัพพะนะสัตตาเวโมระสัตตาวัตถุเตติกัมมะกัมมันตันตุปัจจัยตัยตามันโดยบุญล้านช่วยในการทำบุญต่อหลวงวัดผู้ไม่เหลือวัดสำคัญแท้จริงเจโตกัมมันกัมบาตันล้านยามุตันตาช่วยปัจจัยตัยกันวันนี้สัมมิตาสุจุคือปานุจงโยติติสุยะมุปาจานันจุยันเตอานุวัตตะโกตตะวัตตะโกนิวัตตะโสวัตตะวัตตะโกวันนวัตตะโสตุกวัตตะโกโหตุกปัตตะตุกะปัตตะลุตาโสตาตะตุจุปัตตะวานะเต
ตังอันตรายาติอาจารย์ตุยเตนะสาจายะสุติปันนาตาปังตุทิปันนาตุสัมปันนาตุทิอายุสัมปันโนจะโลกาวุติเจ้าเจ้าวัดตะวัดสาญาโยจะสิวัสุติตวัดตุเทปวัดตะตุตุโยวิวัตตุสัพพะโตโตวิปัสสะตุมาเถปวัดวันตะโยตุกิติกายุโตปวัดอภิปาตานะสุติสัมมิจามุตาปัญญาอิโกยันตาโนจัมมาวัฏันติอายุปันโตสุขัมปะตาวัดหลวงพ่อไตรก่อนแล้วเข้ามานะครับขบวนยาวยืนต่องานขบวนที่อยู่สามแยกคุณอยู่ที่หัวขบวนเข้ามาในวัดอ่ะเขาจ้างมาตัวเองอยากได้พระมาเป็นตัวนะแล้วก็สำหรับคณะจังหวัดสุพรรณบุรีวัดก็มาในสำนักดูทางคณะจังหวัดวัดร่วมข้าวไร่เข้ามาในสำนักมีสิ่งนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์วันนี้ขอให้ท่านจำต่อไปนะครับยังหาวันวันหาเวลาปฏิบัติเรื่องที่มาตลอดวันเดือนวันเดือนที่ตามเดือนตามนับสัปดาห์ที่ตามวันที่ตามเดือนครั้งที่ความเดือนวันจะมีการดูการเดือนตุลาคมวันแต่วันวันจะถูกจะตามมันที่โยที่จะถูกจะตามที่มาจะได้มาที่จะเป็นวันนี้ที่ที่นั่งที่เด็กที่นั่งมาที่นั่งสบายนั่งสบายและนั่งสบายจะทำเป็นอะไรยาตาปัญญุสัจจาวัฏวัตถุวัฏลงจักรพรรดิสัจจะเป็นโลกนาโลกนาสัจจาวัตถุมันใจปัญญงสุดูดุโกดุวะดุนัตตังกัยัญญตุนังเตนะยะสังนาใจตุติมาใจตุสังเรื่องในการบุญปล่อยตัวบุญที่ปราบนาเล่นกับเพลงของพันธุ์แม่ระหว่างกันตั้งแต่โตสัมพันธ์บาดนายวิจารณ์มานักการเรียนรู้เรื่องการอาชีพโดยประการใดทุกคนมีความที่การรู้ทุกสิ่งการรู้รอบโสมิติสุญญสุปัตตานันจุลังมีอายุวัฒน์โสกันนาวัฒน์โสมีวัฒน์โสวัฒน์วัฒน์โสวัฒน์วัฒน์โสทุกวัฒน์โสทุกวัฒน์ทุกวัฒน์จามินาสุตันนามิสุปัตตานามินานันจานันจาวิเวกัสสันตุจันเทวะสัจจะยันตินายันตาปังสุนิสังยันตุสัมปันนันติอายุสัมปันโนจักของตามุเถจายะธัมมาสัตวัฏฐานันตุจักสุวัสสิสุของวัตถุเทววัตถุสุโยวิปัสสะตุสัพพะโตวิปัสสะตุมาเถภวัตวันตนาโยตุขีติกายุโสภวัตอภิปาตานะสิกายุอายุตาปัจจาติโมยัตถาโลสัมมาวัฏันติอายุวัตโตสุขังปะตาขอย้ำนะครับ
หมอนิ้วไม่หรอกนิ้วน้องโอเคมาจากไอ้หลังกาแฟโอเคใช้ได้เลยมากอ่ะชอบมากอ่ะ
ภาวะวันจะมาโยยุติติอายุขอภาวะอภิวาทานักขิปานิกาพุทธาวัจจิโตยะถาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโลทุกขังปะทาฟังเชฟป้ายอ่ะเพื่อนยังมาได้ถ่ายหูเดี๋ยวผมม้วนป้ายล่ะเพื่อนยังมาได้ถ่ายหูเดี๋ยวม้วนป้ายล่ะเลิกกับพ่อบอกว่าฟังม้วนป้ายเพื่อนเลยนี่ไปก่อนค่ะกล้องเลยเต็มเรื่องแก้เสียว
ยุวัฒโสจังนาวัฒโสตุวัฒโสปะวัฒโสจังนาวัฒโสตุปะวัฒโสตุสัพพะตุสัพพะใจโยธาวันดุจุปะวานาเนตาสังกายาติวัฒนตุใจเอตัสสะสังวิติภะคะวะโตเนวะกัญญาตุธรรมะนาคาริอายุวันโยจะโตตาตุเกจะจะสัมมาสัมพุทธัสสะยังอายุจะสีวัชติภะคะตุเตนะวะอายุวันโยตุสัพพะอาทิอายุวันโยตุสัมมาตอนที่ออกมาจะทำวัดป่าเองน้องตา
What
โดยพระราชทานวัดแก่จ้างนะครับสถานการวัดนะครับตั้งแล้วนะครับเราเข้าวัดแล้วนะครับเราตั้งของบ้านแต่บ้านครับผมลูกมีดีกาโยขอหวังว่าอภิวาทาชาติที่สันติจาพุทธาปัจจายิโกยัตตาโลกนาวัฏันติอายุวันโดสุขังปะปะลาวิทายุโขภวะอภิวานานาติวิสัยจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลกนาวัฏันติอายุวันโดสุขังปะลามาวัดเอามาเลยอร่อยเลยใส่ย่างมาเลยใส่ย่างไปเลยวัดหัววัดมันโทษจะต้องเอาบอลละเรียนรับฮะเออไหวเข้ามาจากพระปีปัจจัยหรือวัดเดือดวางเข้ามาจากนครศรีธรรมราชซึ่งจะมีสัญญาว่าพอเนี่ยถ้าจะลาถ้าจะพวกนั่งก็ยีได้ลึกนั่งก็ยีแต่พวกเราตอนเช้านั่งก็ยีก็ได้นั่งก็ยีเรียนก็ได้เรียนยะถาวาริวะนาลังโมสุเรนสาคลังเอวันเอวันโตตินังเมตตานังมังคัปปติสิตังปฏิปันติยังปิโกเมวะตวิจตุกะเบตุเรติสังฆปัสสโนปัญญาปัจโยยะถามณิโสวิปัสโยยะถาเอวะโมสุเรน
พร โอ้หลวงผู้ใหญ่บ้านท่านกำลังและสอนพระพักสอนศึกษาในทางการตลกมีการทุกข์แต่แต่ก็ต้องทำมาอย่างนี้เวลาเราใจใจเดียวกับทุกการในสายพระรักษาใจเป็นการในงานโดยหลวงทุกทิศการลากับแฟนบอกว่ามุ่งมั่นเราว่าจะรักแต่สิ่งนี้กรรมกรรมนาเราจะมานั่งทำงานในอย่างแต่ละวันทำการวันวันเจ้ามีด้วยว่ามันจะได้ยกเลยทำงานคนนี้จะไม่จัดทุกขอจุดยังฟันเงินสดจะละบุตรที่อยู่อย่างบางงานนั้นจุดยังมีแต่ได้ดีหรือใจว่าท่านโมกรวัตถุจิรวัตถุโมยตวัตถุโมกรวัตถุโมวันตวัตถุโมทุกวัตถุโมโมทุกข์ปัจจาทุกขโลกาปิยาวิลาโสดาวัตถุทุปัตตวาอเนกาอังการายาวิรุณาจายุจติจัตตาสัพพิติโยวิวัชชันโนจักขโลกังวินัสตุมาเถภวะตวันตรายโยตุปิติกายุโภภวะอภิวาทานาสีเลสนิจังวุตาปัจจายโนยัตตาโรธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังพลังอย่างพ่อทำดาวเอาบอลแล้วไปขึ้นเส้นคนไปทีพ่อเลยไม่ติดพ่อแล้วจะทำอะไร
ศกลางใต้นะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาร่วมทำบุญแล้วก็ฟ้อนสำหรับบ้านมุงมาใต้นี่ฟ้อนสุดท้ายนะครับตอน3 ทุ่มครึ่งพุ่นนะครับมาพร้อมปิดกับกันทัฟูเลยนะครับเอาเลยเริ่มเลยครับแมวนะครับของวัดบ้านหม้อนะครับเป็นที่น่าชื่นชมนะครับที่เพิ่นมีเยาวชนนะครับได้มาฟ้อนแมวนะครับเดี๋ยวนี้เยาวชนหาได้ค่อนข้างยาก
ก็จะเป็นวัดสันเข้าแคบกลางวัดป่าเป้าวัดป่าเมือดวัดแจ้จ้างวัดสันกบเก่านะครับเมียบางหม้อครับโอ้น่าดูน่าชมนะครับดูละอ่อนเปิด ดูน้องเต้นหน่อยนะ เดี๋ยวไปซ่อนละอ่อนมานักๆก่อนหลายบ้าน
รียบร้อยนะครับบ้านหม้อนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมเต้นแมวนะครับนะครับร่วมกันวันนี้ครับขอบคณะกรรมการเลยนะครับกรรมการมอบรางวัลสินน้ำใจให้คณะฟ้อนแมวนะครับต่อไปเป็นวัดต้องขออภัยเนี่ยต้องขออภัยต้องไปคุยกับตะปุ่นนะฮะคนเมื่อเอานี่ก่อนนะครับขอเรียนเชิญบัจจัยคนขึ้นแล้วนะคนขึ้นแล้ววัดสันเข้าแคบกลางครับขึ้นข้างบนนะครับวัดป่าเป้านะครับแล้วก็อยู่ข้างบนนะครับวัดป่าเมืองวัดแจ้จางอยู่ตรงลุ่มนะครับวัดสันโค้งเก่านะครับบอยแม่ระมิงนะครับเพื่อคณะกรรมการไปรู้กับจะพูดนะครับคนประกาศก็จะรับตรงนี้เนิ่นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะครับครับใจเย็นนะครับที่เหลือก็ขอขยับเก้าอี้มาด้านหลังไปเลยนะครับเราพูดไข่พวกมันด้วยนะครับทั้งหมดไทยเป็นข้อเดียวนะครับวันวัดนาโยตุกิติกายุโกภาวะอภิวาทานังสิกาติจาอุตาปัญญายิโนยัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโตสุขังปะลา
น้องวัดสันวัดข้าเข้ามาในไม่เลิกดับในเข้ามาดับในโอ้เป็นมากจับหลายคณะสัตยาวัดต้นเป่าได้นำขบวนมาม่วงการแล้วคณะสัตยาวัดมุ่งมากเหลือได้ทำพิธีขบวนยาวที่กำลังรอขบวนถ้าพ่อแม่ประตูเข้ามาสู่สะพานมันนั่งเจ้าที่บนสะพานพี่น้องเข้ามาเลยนำกระดาษวัดกันวัดต้นเป่าเข้ามานั่งในที่สะพานนึกเจอก็มานั่งในศาลาเลยแม่เข้ามาตั้งในศาลานึ่งเก้าอี้มีบันเลิกเก้าอี้มีบันเลิกเข้ามาเลยข้าก็ยังสุขังพลังสิทธิอายุเจวันโนจะโมกังพุทธิเจยสวาสตวัสสะจาริสติวัติมโนพุทเถสัพพิติโยวิวัชชันตุโมวิหักปล่อยดึงยะถาวานิวาหาปุราปานิปุเรติตากะลังเอวังเดวะอิโตตินัพเตกันตังกัปปะเอติติตาภะริตังตุลังเอวังเดวะสัมมิกันตุสัมเมปุเรตุสังกัปปะจันโทปนะนะโสยะตามะนิโยตินะโสยะตาปิญาจันทวันติตเตวันติพิธีอามิเสนินาไปมียังสปันนักจันดาและปุรัตจาวัดน้ำร้องคนถูกข้าพบด้วยกันประมูที่กระทำวัดและคณะจันดาวัดต้นเผาอยู่คู่อยู่คนเลยนอกทำมายังลุมาปุปาราชาดงดอกก็ดอกไม่ลำเกียโบจนะอาหารกีฬาณปัจจัยไกยตามทั้งหลายคนอยู่ที่มาตายเป็นตามเนื่องในงานทำบุญปล่อยหลวงกุฏิสางลาและก่อจำแปลงของวัดพุ่งมากเดี๋ยววัดนั้นแรกมีเจโตกับมักกะสากันตายเจ้าสมณะสดาและมูราชดาหากมีด้วยประกาศสันใดอันวันนี้สมิลันดูยุคฟังอุดมสมได้ดีดูเยื่อดูอาการนั้นอยู่ยังมีอายุวัดตะโกดานาวัดตะโกสิริวัดตะโกปาลาวัดตะโกวัดตะวัดตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพะตาตุกัปปยาเวลาโตกาสังเกตุปัตตวาอันเมกาอันตรายาติตันสัมพุจเตชะสาจยันตินิพพานาความเสรีวัตยาทุกขพลังสิริอายุตวันโน
ยะโอกามุติยะยะสวาสตวัฏสาจายุจาติวันสิจิภวันตุเตภวัตวันติจิโยนิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเจภวัตวันตรายโยทุกิติขายุโกภวะอภิวาทานาติสิตาติยังพุทธาปัญญายิโตจัตตาโลจัมมาวัฏันติอายุวัตโตสุขังปะลาพี่น้องคนต้นเตาเอาพอแล้วไปกินข้าวพุ่นเนอะไปกินข้าวเราจะทอดไปกินข้าวแล้วก็ไปขึ้นเส้นทอดโชว์บนเวทีทอดก็พี่น้องแต่ปลาข้าเนอะพี่น้องมานำรอบสวยเนอะจะพ่อนำรอบก็กินก็แรงแล้วก็ไปขึ้นเดี๋ยวมาเส้นพ่อเราไม่พอ
รอบต่อไปนะครับถ้าหากว่าใครจะไปดีเนาะขึ้นเวทีพร้อมคอนเทนต์นะครับก็มาให้การกรรมการนะครับได้กลับไปเลยไม่ได้ดูด้วยเอาไว้ค่ะแล้วกันอันนี้ไว้ทีได้ต้องยกทีมเลยเดี๋ยวต้นจะไหลก็ขาดนี้ไหลอยู่18คนเลิกนะครับผมมันต้องในงานคือสปาร์ตเนี่ยผมยังนะครับว่าโครงการก็ถ้าผมเทส12เทส3เดือนเลยครับมาเดือนละครับ60วันโครงการยังนุ่มอยู่เนาะมันจะสู้มันจะสู้มีเนาะดีนะครับดีเนาะขอบคุณนะครับกับขอนะครับจบนะครับที่ขอบนะครับนะครับขอเนี่ยว่าวันโครงการอื่นในวันนี้นะครับวันเที่ยวเนาะวันเที่ยวเนาะวันเที่ยวเนี่ยยอมเลยถ่ายรูปกันได้เต็มที่นะครับ
เป่าวัดโครงการนะครับคนดีครับกับคนไม่ดีเลยนะครับต้องเป่าวัดโครงการนะครับเพราะในเรื่องนี้นะว่าเล่นมาได้กำลังเดียวมาครับขึ้นไปเลยนะครับจะพร้อมแล้วนะครับพร้อมเล็บเนาะ
ต่อไปจะเป็นวัดอ้อมกลางนะครับวัดอ้อมกลางแล้วก็วัดไม้ทรายนะครับอ้อมกลางลายยืนรอสักกับเนิ่นครับที่จบไปแล้วก็เป็นวัดออนกลางแล้วก็วัดไม้ทรายนะครับวัดไม้ทรายกลางนะครับขอเชิญคณะแม่บ้านนะครับได้มอบรางวัลสินน้ำใจให้คณะเจ้าฟ้อนทั้งสองวัดด้วยนะครับเอาวัดต้นเปากับวัดบกกลางขอวัดต้นเปากับวัดบกกลางนะครับขอไปด้วยนะครับเอาคือหมายถึงวัดต่อไปนะครับเป็นการฟ้อนกายลายนะครับเป็นวัดออนกลางแล้วก็วัดไม้ทรายกลางนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับเชิญมาเต็มตัวตรงนี้เลยเนอะวัดออนกลางและวัดไม้ทรายกลางนะครับครับเชิญวัดออนกลางนะครับแล้วก็วัดไม้ทรายกลางครับผมครับผมเป็นซ่อหน้ามาตะเนียบกันได้นะครับเนอะอาหารน้ำข้าวกระป๋าอยู่ข้างหลังเนอะข้างหลังที่หารนะครับเจอแล้วครับเชิญขึ้นแล้วครับวัดออนกลางครับ
10 คนนะครับฟ้อนไก่ลายนะครับวัดห้วยซ้ายกลางนะครับจะขึ้นเวทีเลยครับเนาะจะขึ้นเวทีเลยครับขึ้นเลยนะครับมากำเพชรก็ได้เนอะเอามาตั้งหลังไปเลยครับเนี่ยเวทีเนาะขึ้นไปเลยครับขึ้นเลยเอาป้ายขึ้นไปก่อนเลยป้ายนำขึ้นไปก็ได้หรออ๋อคนมีพิธีขึ้นกันมาหน่อยอ๋อฟ้อนไก่ลายไก่ลายนี่ไปตั้งลือพุ่นเนาะอ๋อวันนี้ได้หันตั้งฟ้อนลือนะครับพุ่งหมดแท้ๆนะครับหลายวัดแล้วนะครับไปตั้งบ้านที่พุ่นเนาะต่อจากนี้ก็จะเป็นวัดสันปะค่าและก็วัดเกาะเสลียมเนื้อนะครับอาการรับทราบลงแน่นะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นวัดสันปะค่าและก็วัดเกาะเสลียมเตรียมตัวด้วยนะครับขณะนี้ก็จะเป็นการแสดงของวัดตอนกลางและวัดไม่สายกลางนะครับวัดกายลาย
ใจให้ด้วยนะครับนะครับต่อไปก็จะเป็นการแสดงของฟ้อนสามปอยหลวงนะครับฟ้อนสามปอยหลวงของคณะสถาวัดสันปะค่านะครับแล้วก็วัดก่อเสลียมนะครับวัดสันปะค่าและวัดก่อเสลียมต้องลงกันอย่างไรขึ้นทั้งรุ่นตำบลนี่เลยนะครับเนาะมาก่อนก็ขึ้นตำบลกันแล้วกันครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้าก็นั่งหลังนะครับเรื่องปกตินะธรรมดาถ้าพอขึ้นลงมันจะทำให้มันหนักอย่างนี้จะพอครับเจ็ดเป็นทั้งหลังเลยเนื้อหลังที่หายเพื่อกินข้าวกินน้ำบนน้ำกับเนื้อกินข้าวกินน้ำบนเนื้อกับพอมันเอาทั้งหลังนี่ก็ได้ครับเอาทั้งหลังนี่ง่ายเอาทั้งหลังนี่เลยเนื้อครับทั้งหลังนี่เลยนะครับออกข้างหลังเลยนะครับออกข้างหลังเลยวัดเกาะเสลียมไม่ไหนครับวัดเกาะเสลียมครับโอเควัดสันปะค่าไม่ไหนครับอ๋อครับครับก็จะปลายก่อนสามไปรวมกันนี่เราอยู่ทั้งลูกนะครับอ๋อครับผมทั้งลูกจะเป็นวัดแก้วปลายนะวัดแก้วปลายนะครับวัดสามไปรวมนะครับตำบลก็จะเป็นวัดสันปะค่าและวัดเกาะเสลียมนะครับเอาเลยยังครับทั้งลูกพร้อมหรือยังโอเคครับ1 2 3
จะปายนะครับวัดสันปะค่าแล้วก็วัดเกาะเสลียมนะครับกับขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญติดตามด้วยกันนะครับวัดหมู่บ้านเหนือนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับฟ้อนนะครับแล้วนับต่อไปนั่นนะครับก่อนเรียนวัดหมู่เขียวขึ้นบนเวทีนะครับวัดบ้านห้องขึ้นบนเวทีนะครับต่อจากนั้นทั้งลุ่มก็จะเป็นวัดอรุณโชติการามนะครับวัดน้ำล้อวัดสันกลางเหนือวัดคำซาวและวัดวังทานอยู่ทั้งลุ่มนะครับอันนี้จะสั่งเพราะว่ามาวัดมันนักในขึ้นเวทีกว่าใดนะครับเป็นอย่างนั้นเนาะขอทำความเข้าใจตัวนะครับวัดหมู่เขียวนะครับขึ้นบนเวทีแล้วเนี่ยนะครับถ้ามาจ้านี่จะผมขึ้นเนอะแล้วก็วัดปันโมงจะแบ่งตีให้กันไปเรื่อยปันตากันเดี๋ยวนี้วัดปันโมงนี่นะครับวัดหมู่เขียวเนี่ยอยู่ตั้งลุ่มก็เป็นวัดอรุณโชติการามวัดน้ำล้อมวัดสันกลางเหนือวัดคำซาววัดบางทานเนอะครับวัดหมู่เขียว11 คนนะครับวัดบ้านโฮง6 คนเนาะแนวคนงานที่เกิดขึ้นเราก็ตั้งป้ายขึ้นต่อเนื่องขึ้นให้ครับขอเลยกินอะไรอย่างไรครับวัดมุ่งเขียวเนี่ยอยู่ขึ้นตำบลวัดบ้านโฮงวัดอรุณโชติการาม14 คนวัดน้ำล้อม11 คนนะวัดสันกลางเหนือ9นะครับ9 คนวัดคำซาว13 คนวัดบางทานจ้ำฟ้อน9 คนนะครับเนอะนะครับใครอยู่หน้าอยู่หลังยังไงนะครับเนอะครับเอาไปแล้วจ้าเชิญไปเลยวัดวังทานนะครับวัดวังทานโอ้คนใดยังจะหวังใหม่เนี่ยเข้มแข็งแรงเอ้าโอ้จะตันก็นะคนตันก็หมดอย่างไม่ได้อย่างนี้เลยวัดวังทานเนี่ยเขาบอกคนรอเหมือนแล้วเอาแล้วนะครับวัดวังทานรอก่อนเนื้อครับไปกินข้าวกินน้ำอยู่หน่ะพร้อมไหมนะครับชมสัญญาณตั้งหน้าคุณนะครับหนักตั้งหน้าคุณวัดเอกจ้ายกมือแล้วครับพร้อมเนาะโอเคนะครับพร้อมนะเอาและโอเคแปลว่าพร้อมครับเฮ้ย
วัดบางพานครับวัดบางพานวัดบางพาน
เกี่ยวนะครับวัดหัวเกี่ยวต่อไปจะเป็นฟ้อนเล็บนะครับฟ้อนเล็บนะครับวัดกระไดที่อยากฟ้อนเล็บตัวแบบกำนึงนะครับก็เรียนเจอเรียนเนอร์นะครับร่วมกับวัดบางทานเนาะฟ้อนเล็บวัดบางทานกับวัดเป็นอย่างครับก็เป็นเนอร์นะครับวัดบางทานอยู่ตำลุงโคศกนี่นะโคศกกูแล้วเนี่ยคือเอากรรมการมาบอกเนอะสุมาเนอะเนาะสุมาก็เอาขอฟอนแมวนะครับฟอนแมววัดอันฟอนแมวขอเจอเลยเนอะฟอนแมวบนเวทีเพื่อนฟอนแมววัดห้วยไซกันฟอนแมววัดห้วยไซเนาะโอ้ขึ้นบนเวทีมันนะครับเนาะบนเวทีถ้าลงมันก็เป็นอย่างนั้นนะเอาทั้งลูกหัวมันแน่นดีเนาะถึงก้านหัวมันนี่แหละเอาเลยครับเอาดนตรีก็ว่าเตรียมมาคนเดียวเพื่อนอ๋อคนเดียววัดเมียนี่เดี๋ยวมีดนตรีคนเดียวนะครับเนาะครับเจอแล้วครับเราจะได้รับชมรับฟังนะครับวัดเมียวัดห้วยไซสีไซชุมวัดห้วยไซเหนือนะครับวัดห้วยไซเหนือนะครับวัดศรีชัยชุมนะครับวัดห้วยไซเหนือนะครับตำบลห้วยยาวนะครับอำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูนนะครับสาวน้อยนะครับสาวน้อยวัดห้วยไซเหนือนะครับเต้นเต็มที่
บ้านนะครับได้มอบรางวัลสีน้ำใจให้กับสถาจันฟ้อนวัดศรีชัยชุมนะครับวัดศรีชัยชุมนะครับลำดับต่อไปนี่จะเป็นการฟ้อนตำบลเวทีจะเป็นการฟ้อนน้อยใจยานะครับวัดปลายเหวนะครับวัดปลายเหวและทั้งลูกนี่จะเป็นวัดบางทานนะครับได้ฟ้อนรับวัดบางทานตรงนี้นะครับพอมันผ่านขบวนแรกแล้วเนี่ยโอ้ยุ่งยากแต่เลยได้ฟ้อนครับทั้งลูกจะเป็นวัดบางทานนะครับทั้งบนจะเป็นวัดปลายเหวนะครับฟ้อนในเพลงเดียวกันนะครับเราทั้งลูกสังกัดเนาะยันแถวเด้อตั้งลูกพร้อมนะครับ1 2 3
ของวัดป่าเหวนะครับ ชุดคนในกลมกลืนกับเวทีฉากเลยนะครับก็ในผู้สวยงามนะครับโดยเพลงน้อยใจยานะครับเป็นลำดับต่อไปก็จะเป็นฟ้อนแม่ระมิงนะครับ3 วัดนะครับมีวัดบ้านน้อยวัดทรายมูและก็วัดดอนปีนนะครับวัดบ้านน้อยวัดทรายมูวัดดอนปีนนะครับโอเคเลยนะครับนี่งานแบบที่1เลยนะไปอยู่ในชุดปฏินาลงคืนกับเวทีกับฉากเลยนะครับโรงงานกับโรงงานเสื้อนี่นะฮะเก่งตัดขอบคุณนักแสดงนะครับที่มาร่วมกันขอให้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจเด้อครับวัดบ้านน้อยนะครับเราเดินขึ้นบนเวทีแล้วนะครับวัดทรายมูนะครับ11 คนนะครับวัดดอนปีนนะครับ9 คนนะครับอันนี้ฟ้อนแม่ระมิงวัดไปเหี่ยวนี่นะย้อนไปสัก20 ปีนี่ผมลงเวทีเจอเนี่ยวัดบ้านน้อยนะครับวัดทรายมูหน่อยตำบลนี่หน่อยตำบลวัดดอนปีนกันอ๋อโอเคครับตำบลวัดดอนปีนให้ปอจะเวทีเนี่ยเอามีเล่นกับตัวอย่างเนาะมีเล่นเองหัวอยู่หัวกลับเส้นตาหนักนี่ช่วยสุดท้ายแล้วกันไปบ้านพร้อมแล้วยังครับจะลูกพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้ว1 2 3เราเป็นมอสมูได้ไงก็ได้แบบมุมถึงเราอยู่ตรง
ยอดเป็นแท้นะครับเอาสักรอบได้ก่อนครับเนี่ยโอ้โหบอสดีบอสงามบอสและบอสว่านะครับพอเล็งเกินตัวภาพตาเขาได้นะครับโดยเฉพาะนะครับชุดสวยงามนะครับวัดดอนปินนะครับและตั้งบนทุกก่องามนะครับเหมือนกันนะครับใส่สิ้นลายขวางลายเหมือนกันนะคล้ายๆกันทั้งหลุมนี่ก็ดีแล้วนะครับจัดเวทีได้ดีขนาดเลยนะครับทั้งหลุมก็แยกกันก้อนทั้งบนก็ใกล้ๆกันนะครับจะได้สวยงามนะครับรับรางวัลสินน้ำใจจากวัดพุ่งม้าเหนือนะครับทางวัดพุ่งม้าเหนือก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับแม่บ้านวัดทรายมูลวัดดอนปินนะครับและวัดบ้านน้อยนะครับนักเนิร์ดนะครับที่ได้มาร่วมกันป้อนและร่วมทำบุญกิจการกับวัดพุ่งม้าเหนือในค่ำคืนวันนี้นะครับทางวัดบ้านน้อยวัดทรายมูลวัดดอนปินมีการมีงานก็บอกกล่าวมานะครับซึ่งเป็นวัดบ้านใกล้เคียงกันนะครับเราก็ไม่ได้ละได้ลืมกันนะครับวันนี้คนตั้งใจฟ้อนดีก็งานแท้ๆนะครับของได้บุญได้กุศลเลยนะครับทำบุญเกิดมาจะนั่งจะได้ของเราเรื่องนี้อยู่วัดบ้านนั่งสวยงามนะครับมีจบมีใจรักได้เงินได้เงินแสนปิ๊กบ้านก็ขอมือทำบ้านด้วยสวัสดิภาพปลอดภัยผู้ผู้ผู้ชมนะครับโอกาสแน่มีเกยได้รักกันแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพ่อหลวงบ้านของม้าเหนือนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่เรามีการสร้างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในกำแพงวัดนะครับศาลากุฏินะครับพ่อหลวง3-4 อย่างด้วยกันนะครับก็เจอนะครับไปกินขนมเส้นกันเนอร์มีอยู่นะครับมีนักอยู่นะครับขนมเส้นนะครับในบ้านของบ้านแบ่งน้ำขนมเส้นไว้นะครับเป็นซาวบ้องนะครับเนาะต้อนรับตัวแฟนพี่น้องศรัทธาหมอวัดต่างๆนะครับตลอดงานเลยนะครับตลอดงานยิวอยากมากินเลยนะครับเข้ามาเลยครับไปตั้งหลังคุณนะครับไปตั้งหลังข้างวิหารวัดสัตว์ป่าแดงโอ้สาวเวียงพิงเสน่ห์สาวเวียงพิงเนอนะครับผมมีไผ่ลูกแล้วก็เนี่ยขึ้นเวทีด้วยสง่างามขอวัดดีก่อนเนอะขอวัดดีนะวัดดีแป๊บเดียววัดสัตว์มาแปลงนะครับขอเตือนเลยเนอะวัดสัตว์มาแปลงนะครับวัดดีถ้าพร้อมแล้วก็บอกกันดีเจได้เลย
สำราญสิทธินะครับได้มอบรางวัลสินน้ำใจให้จังฟ้อนนะครับโอ้คุณฟ้อนงามนะครับชุดมันก็สวยงามคนเดียวเด่นนะครับเด่นเป็นสง่านะครับลักษณะแบบนะครับส่งเข้าประกวดนะครับแล้วต่อไปจะเป็นการฟ้อนของบ้านสันปะแดงนะครับตำบลต้นเปานะครับอำเภอสันปะแดงนะครับบ้านสันปะแดงนะครับตำบลต้นเปานะครับอำเภอสันปะแดงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เจอขึ้นเวทีเลยเนอะนะครับอย่างฟ้อนถ้าพร้อมแล้วก็เจอขึ้นเวทีเจอแล้วนะครับคาร์บอนกับขึ้นเวทีฟอนเสน่ห์สาววินพิงนะครับฟอนเสน่ห์สาววินพิงต้องคล่อมกันนะครับใจเย็นๆเนาะมันจะได้แห้งเดือดนะครับใจเย็นๆเนาะนะครับใจเย็นๆฟังเดือดนะครับเพราะว่าอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นทีมกันก่อนนะครับครับโอ้ไปยังรอสกรรมนะครับนั่งพักก่อนก็ได้เนาะกินน้ำกินข้าวก่อนนะครับเรื่องปลาอาหารนะครับเพราะว่ามันได้เวลาแล้วนะครับ
ค
นะครับเรื่องก้อนรับสารแดงตัวต้นเก่านะครับที่เป็นงานของทำลงตามเกี่ยวกับนะครับอันนี้ขอบคุณนะครับก็ต่อไปอะไรกันอย่างนั้นนะครับมีดนตรีทั้งคู่นะครับดนตรียาใจนะครับหลายรูปเราก็ทุกคนนะครับขอบคุณทั้งนั้นนะครับคณะสถาวัดสัตว์แดงนะครับโดยการนำของท่านวัดดีวิโรจน์นะครับอดีตนายกเทศมนตรีของต้นเปานะครับขอบคุณมากครับงานในการมีงานทั้งพูดต่อเดี๋ยวจะได้ฮะเอาลืมป้ายโอ้นะวัดสัตว์แดงเรียกขึ้นมาหันมาป้ายประกาศบนนะครับเนาะครับมีกุศลอยู่ดีมีสุขมีโชคดีใจกับทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับเฉพาะของกินของหวานนะครับขนมข้าวต้มฝากลูกฝากหลานนะครับเนาะ